สวัสดีครับนี่คือรายการออคัสสตอรี่เรื่องเล่าเขย่าขวัญซีซั่น2เรากลับมาพบกันประจำทุกสัปดาห์อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ออคัสสตอรี่ขอนำเสนอเป็น EP ที่99คลื่นแทรกความสุขต้องคู่กับความจริงความสุขที่ไม่ได้คู่กับความจริงเป็นความสุขที่ไว้ใจไม่ได้เรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นแบบว่างงๆแบบผมไม่รู้ตัวมาก่อนเลยว่าผมเข้าไปเกี่ยวพันกับเรื่องนี้ได้ยังไงและทำไมมันต้องเป็นผมด้วยล่ะงั้นผมขอเล่าเรื่องแบบที่คนฟังจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับแบบช้าๆกันเลยและก็ละเอียดคนฟังจะได้ไม่งงเหมือนกับตอนที่ผมได้ประสบมาคือเรื่องมันเริ่มจากที่บ้านของอาจารย์หลังจากที่อาจารย์ได้ทำพิธีบางอย่างให้กับผมก็รู้สึกหิวมากๆเลยอย่างแรงเลยและที่มันอยู่ตรงหน้าผมก็คือขนมจีนเส้นสดที่แม่ทำเองกับมือค่อยๆตักขึ้นจากน้ำเย็นแล้วแม่ก็พันมาเป็นก้อนแบบพอดีคำกลิ่นแป้งข้าวเจ้ามันลอยตลบอบอวนอยู่เต็มครัวเลยแล้วก็ตามมาด้วยของเด็ดที่ทำให้ผมใจจะขาดตายซะให้ได้เพราะกลิ่นของมันฟุ้งกระจายกลบกลิ่นแป้งข้าวเจ้าจนหมดสิ้นนั่นก็คือน้ำยาปลาช่อนที่มันข้นคลักคือมันทั้งข้นและอัดแน่นไปด้วยเนื้อปลาช่อนที่โขลกมากับน้ำพริกแม่บอกว่าเมื่อเช้าได้ปลาช่อนมา3ตัวขนาดตัวก็โลกว่าเกือบ2ก็เลยทำให้หมดเลยพอเอาน้ำยาปลาช่อนลาดลงบนขนมจีนเนื้อปลาช่อนที่โขลกมากับน้ำพริกมันลอยขึ้นมามีแต่เนื้อปลาช่อนล้วนๆมันนุ่มเหนียวทุกคำยิ่งกินกับผักสดๆด้วยแล้วแต่ว่ามันยังไม่สุดเพราะว่าปลาทั้ง3ตัวมันมีไข่อยู่เต็มท้องแบบอัดแน่นกันเลยแต่แม่ไม่ได้ใส่ไข่ปลาลงในน้ำยานะครับแต่แม่แยกเอาไข่ปลาออกมาแล้วก็ล้างให้สะอาดจากนั้นก็เอาไปลวกด้วยน้ำร้อนที่มันเดือดจัดๆเลยเพื่อกำจัดกลิ่นคาวและก็ใส่มาในจานขนมจีนให้ผมคนเดียวเพราะว่าอาจารย์ไม่ชอบกินไข่ปลาผมก็เลยได้ไข่ปลามาแบบเน้นเต็มคนเดียวนี่เขายิ่งว่าเราว่ารายการเราเป็นรายการอาหารไม่ใช่รายการผีไปแล้วยังจะมาเน้นเรื่องอาหารตั้งแต่หัวรุ่งกันอีกเนี่ยกลับมาถึงสาเหตุที่ผมต้องมาหาอาจารย์แล้วก็ให้อาจารย์ทำพิธีอะไรบางอย่างให้กับผมดีกว่านะคือเรื่องมันเริ่มต้นด้วยว่าตั้งแต่วันนั้นเลยนะผมไม่รู้เป็นอะไรรู้สึกอย่างเดียวเลยว่าผมอารมณ์เสียหงุดหงิดเวียงใส่ทุกคนเลยคือว่าผมกลับรู้สึกเหมือนกับตอนที่อาการเห็นผีของผมที่มันยังไม่สามารถควบคุมได้คือผมมันเริ่มหลับตื่นพักผ่อนไม่พอแล้วก็เริ่มกินอาหารน้อยลงคือมันเหมือนกับว่ามันมีอะไรมารบกวนจิตใจผมอยู่ตลอดเวลาคิดงานไม่ได้คิดงานไม่ออกแล้วก็เริ่มเก็บตัวคือมันอยากอยู่คนเดียวเงียบๆในตอนนั้นผมถึงขั้นว่าปิดโทรศัพท์แล้วก็หนีกลับไปอยู่บ้านพ่อกับแม่ของผมซึ่งในเวลานั้นพ่อกับแม่ผมไปทดลองอยู่ที่ฟาร์มโคนมที่ปักช่องคือก็ยังไปมาอยู่เป็นระยะนะครับก่อนที่จะย้ายไปอยู่แบบจริงจังกันเลยทีเนี้ยผมก็เลยได้อยู่คนเดียวแบบสมใจแล้วก็ได้คิดทบทวนว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และบวกกับว่าอาจารย์ไปงานกับพี่ใหญ่พี่รองมันก็เลยทำให้ผมได้สงบจริงๆและก็พักความคิดแบบจริงจังผ่านไปวันแรกผมเริ่มรู้สึกดีขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าหลังจากที่ผมสวดมนต์ในช่วงสายๆเสร็จผมก็เริ่มรู้สึกแบบว่ามันปลอดโปร่งขึ้นมากและก็ได้นั่งคิดทบทวนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวผมมันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วมันก็มีภาพจุดหนึ่งประมาณ 4-5 ภาพเห็นจะได้มันกระแทกเข้ามาในหัวผมภาพแรกเป็นภาพที่4แยกใจกลางเมืองกรุงเทพกันเลยคือในตอนนั้นในภาพผมแบบว่ากำลังยืนอยู่ฝั่งหนึ่งที่มีผู้คนกำลังรอข้ามถนนเยอะมากๆเลยก็ไม่ต่างอะไรกับฝั่งตรงข้ามที่ผมเห็นแล้วว่ามันก็มีสภาพเหมือนกันคือมีคนยืนรอข้ามถนนแต่ว่าผมดันไปสังเกตเห็นหญิงคนหนึ่งที่เธอนั้นยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามเธอก็เป็นคนธรรมดานะครับแต่งกายชุดทำงานออฟฟิศทั่วๆไปนี่แหละแต่ว่าเธอคนนั้นจ้องมองมาที่ผมแบบว่าเอาจริงเอาจังมากๆเลยและภาพที่ตามมาก็คือมันเป็นจังหวะที่ทั้งสองฝั่งกำลังข้ามถนนคือเดินสวนกันแต่ในภาพผมไม่ได้เดินข้ามตามพวกนั้นไปนะผมยังคงยืนอยู่ที่เดิมแต่ว่าหญิงคนนั้นเดินมาหาพร้อมๆกับฝูงชนแต่ว่าเธอแยกออกมาเดินตรงมาหาผมแล้วก็มาจ้องที่หน้าผมในทุกวินาทีที่เธอคนนั้นเดินเข้ามาแล้วภาพชุดสุดท้ายก็เข้ามาซึ่งทำให้ผมได้เห็นเธออย่างชัดๆกันเลยว่าเ
เธอคนนั้นน่ะมาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้ากันเลยในภาพเธอเป็นหญิงวัยทำงานที่ดูแล้วเธอก็ไม่น่าจะอายุเกิน30นะหน้าตาดีผมยาวครึ่งหลังเลยแต่งกายชุดพนักงานออฟฟิศตามปกติแหละแต่สิ่งที่ทำให้ผมตกใจคือว่าเธอคนนั้นมีแต่ตาขาวล้วนๆเลยที่มันจ้องตรงมาที่ผมใบหน้าที่ซีดซะยิ่งกว่าซีดอีกนั่นเลยทำให้ผมหลุดออกจากภวังค์การเห็นภาพและนั่นมันก็เป็นเหตุผลหลักๆเลยนะที่ผมไม่อยากจะเห็นภาพพวกนั้นเพราะผมไม่รู้ว่าเธอคนนั้นเป็นใครแล้วก็ต้องการอะไรจากผมซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นภาพของวิญญาณสัมภเวสีเล่ร่อนที่มักจะมาให้เห็นอย่างนี้ตลอดมันจะเห็นอย่างเงี้ยตลอดนะถ้าผมไม่ได้ใช้พระเวทของอาจารย์กำกับการมองเห็นเอาไว้แต่ด้วยความเป็นผมมันก็อดคิดไม่ได้ว่าเธอมาขอความช่วยเหลือในเรื่องอะไรแล้วมันก็มีแวบหนึ่งที่เข้ามาเพราะผมรู้สึกว่าตรงสี่แยกตรงนั้นมันคุ้นตามันคุ้นยังไงก็ไม่รู้แล้วก็มีเสียงเรียกผมมาจากหน้าบ้านแต่พอผมออกไปดูมากันครบทีมเลยครับทั้งพิมพ์น้องแอนน้องอายแล้วก็พี่นัทคือซื้อของมาแบบเต็มไม้เต็มมือกันเลยและที่มาเนี่ยก็ด้วยความเป็นห่วงผมที่เห็นว่าผมมันมีอาการแปลกๆแล้วก็ขาดการติดต่อไปนี่24ชั่วโมงนะที่ผมหายไปก็เลยรวมตัวกันมาหาผมที่บ้านแต่ว่ารู้ได้ยังไงว่าผมอยู่ที่นี่น้องอายรีบบอกเลยว่าโทรไปบอกอาจารย์ก็บอกว่าคนอย่างผมจะไปไหนได้คืออันนี้ชมหรือว่าดูถูกกันเนี่ยแล้วทั้งหมดก็กลูกันเข้ามาในบ้านผมแบบว่าเหมือนมาบ้านตัวเองกันเลยแล้วก็เอาของที่ซื้อมาแกะใส่จานไอ้ที่มันหอมเตะจมูกผมก็คือไก่ย่างมุสลิมเป็นไก่ตอนตัวอวบๆสีเหลืองทองที่หมักเครื่องปรุงเอาไว้แบบค้างคืนจนเครื่องปรุงมันแทรกเข้าไปอยู่ในเนื้อไก่แล้วก็ค่อยๆย่างแล้วก็ทาน้ำกะทิสดๆลงไปที่ตัวไก่แบบว่าย่างไปทาไปจนกว่าไก่จะสุกและหนังกรอบได้ที่เอาอีกแล้วนะเขายิ่งว่าก็เหมือนยิ่งยุงั้นผมจะเลยส้มตำไทยไข่เค็มไปละกันกับส้มตำปูปลาร้ารสจัดที่ทั้ง3คนจัดหนักกันเลยข้ามต้มแซ่บกระดูกหมูแล้วก็เนื้อย่างจิ้มแจ่วมีลาบเป็ดรสจัดข้ามไปเลยนะแล้วเมื่อเรากินกันอิ่มแล้วทุกคนก็ต่างมาลุมถามผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งผมก็บอกไปว่าผมไม่รู้แต่ว่าอาการเนี้ยผมเริ่มจำได้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ผมไปพรีเซนต์งานแล้วไม่ผ่านลูกค้าขอคิดดูอีกครั้งหนึ่งทั้งที่ลูกค้ารายเนี้ยใช้บริการเรามาตลอดพูดง่ายแล้วก็ไม่ค่อยแก้งานคือเสนองานไปยังไงก็ผ่านแต่ว่าวันนั้นลูกค้าขอเก็บโปรเจกต์เราไว้ก่อนขอประชุมภายในกันก่อนได้ความยังไงแล้วจะติดต่อกลับไปแล้วก็หลังจากนั้นนั่นแหละที่ประชุมกับลูกค้าเสร็จผมก็เริ่มหงุดหงิดอารมณ์เสียเริ่มมีอาการเหมือนกับว่ามันมีอะไรเข้ามารบกวนจิตใจขาดสมาธิแล้วน้องอายก็พูดขึ้นว่าเรื่องเนี้ยฟ้องพ่อไปหมดแล้วพ่อบอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องเล็กน้อยเดี๋ยวกลับมาเย็นเนี่ยดึกๆพรุ่งนี้เนี่ยให้ผมเข้าไปหาช่วงสายๆมันแก้ไขได้ไม่ต้องห่วงและพอวันรุ่งขึ้นผมก็ไปหาอาจารย์ตามที่สั่งน้องอายมาพอเจอหน้าอาจารย์ก็บอกให้ผมเข้าไปนั่งสวดมนต์พอสวดเสร็จก็บอกให้ผมนั่งทำสมาธินิ่งๆอยู่ก่อนจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่าอาจารย์ลุกขึ้นแล้วก็เดินไปหยิบอะไรบางอย่างจากนั้นก็กลับมาที่เดิมแล้วก็ท่องพระเวทเงียบๆอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะบอกให้ผมลืมตาขึ้นผมก็ได้เห็นว่าอาจารย์ถือเสียนปู่อยู่ในมือแล้วก็บอกให้ผมเข้ามาใกล้ๆก่อนที่จะครอบเสียนปู่ลงมาไม่เหมือนกับว่าอาจารย์ทำพิธีครอบครูให้ผมแบบว่าเป็นการส่วนตัวกันเลยผมเนี่ยบอกเลยว่ามันเย็นวาบไปทั้งตัวในหัวมันโล่งๆว่างๆแบบไม่มีอะไรเลยและยิ่งตอนที่อาจารย์ยกเสียนปู่ออกมันเหมือนกับว่าความเครียดความหงุดหงิดที่มันเข้ามารบกวนผมมันหลุดออกตามไปด้วยเลยผมบอกเลยว่าผมรู้สึกแบบเป็นคนละคนกันเลยหลังจากนั้นผมก็มานั่งกินขนมจีนน้ำยากับอาจารย์และอยู่ๆมันก็มีความคิดเข้ามาวูบหนึ่งเหมือนกับว่าผมจำเรื่องราวบางอย่างได้เรื่องราวที่ทำให้ผมเป็นแบบนี้มันเริ่มต้นที่ตรงไหนคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มจากจุดที่ว่าวันนั้นตอนที่ผมจะต้องไปพรีเซนต์งานแต่ดูเหมือนกับว่าผมไปก่อนเวลาสักพักหนึ่งประมาณสักครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ผมก็เลยข้ามถนนไปซื้อกาแฟคือร้านเนี้ยมันอยู่ในโรงพยาบาลฝั่งตรงข้ามกับตึกของลูกค้าเลยในจังหวะที่ผมกำลังเดินข้ามไปอยู่ๆมันก็มีหญิงคนหนึ่งเดินมาเฉี่ยวผมคือโดนกันแค่ปลายไหล่
นิดเดียวเองซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมันก็เป็นแบบเรื่องธรรมดานะของคนเดินข้ามถนนที่มันมีคนเยอะๆแล้วเดินสวนกันแต่ว่าตอนที่ผมซื้อกาแฟเสร็จแล้วผมต้องข้ามกลับไปมันแปลกก็คือว่าเธอคนเดิมคนนั้นนั่นแหละมาเดินเฉี่ยวผมเหมือนเดิมซึ่งตอนนั้นผมเห็นหน้าเธอไม่ค่อยชัดเพราะว่าเรารีบเดินไงรีบเดินเหมือนกับทุกๆคนนั่นแหละแต่ว่าผมดันรู้สึกแปลกๆที่ว่าคือตอนที่ผมจะเดินเข้าตึกลูกค้าผมเหลือบไปเห็นว่าเธอคนนั้นยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็จ้องมาที่ผมมั่นใจแล้วว่าเธอมองมาที่ผมเพราะว่าในตอนนั้นตอนที่ผมหันไปดูเธอถึงแม้ว่ามันจะไกลๆนะแต่ผมก็รับรู้ได้ว่าเธอคนนั้นยิ้มที่มุมปากเล็กน้อยก่อนที่จะหายวับแบบต่อหน้าต่อตากันไปเลยแล้วอาการต่างๆมันก็เริ่มขึ้นที่ตรงนั้นแล้วที่มันชัดก็คือในวันนั้นผมต้องกลับมาแก้งานแล้วก็หาจุดที่คิดว่าตรงไหนที่ทำให้ลูกค้าลังเลไม่รับงานของเราคือวันนั้นผมอยู่ดึกตอนกลับคอนโดผมก็เลยแวะร้านสะดวกซื้อกะว่าจะหาอะไรกินนิดๆหน่อยๆแล้วผมก็เริ่มรู้สึกว่ามีใครบางคนตามผมมามันรู้สึกเลยว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวไอตอนที่ผมจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์นั่นแหละผมเห็นว่ามันมีจอภาพของกล้องวงจรปิดอยู่ผมก็เลยจ้องมองในกล้องนั้นและผมก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าคือถึงแม้ว่าภาพมันจะเหมือนกับว่ามีคลื่นแทรกคือภาพมันล้มแค่วินาทีเดียวแล้วก็กลับมาติดใหม่อย่างชัดเจนคือมันเป็นอย่างเงี้ยอยู่เป็นระยะแต่ผมก็ยังเห็นภาพนั้นอย่างชัดเจนคือผมกำลังยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์รอไส้กรอกไก่หนังกรอบที่กำลังเวฟอยู่แต่ว่ามันมีหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังผมซึ่งในความจริงแล้วตรงนั้นมันไม่มีใครแต่ผมจำเธอได้เธอต้องเป็นหญิงคนที่ผมเดินเฉี่ยวกับเธอเมื่อตอนกลางวันนี้แน่ๆเพราะดูจากเสื้อผ้าหน้าผมแล้วมันใช่เลยและเพื่อความแน่ใจของผมเธอก็เลยหันหน้าไปมองที่กล้องวงจรปิดตัวเดียวกับผมทีนี้ชัดเลยคือเธอมีแค่ตาขาวล้วนๆใบหน้าซีดเผือกแบบไม่มีเลือดเด็กร้านสะดวกซื้อยืนมองหน้าผมแบบงงๆผมว่าเป็นผมก็คิดแล้วว่าลูกค้าคนนี้เขามองอะไรแต่ผมก็ไม่ได้พูดอะไรปล่อยให้เป็นความหลอนของสาขานี้ไปกันแล้วกันและอาจารย์ก็บอกว่าเคสนี้แปลกที่ว่าเขาไม่ได้หลอกหรือมาสร้างความเดือดร้อนอะไรให้แต่กลับปล่อยพลังงานบางอย่างที่มันเข้ามารบกวนผมซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าให้ผมคุยกับเธอก่อนสิว่าเธอต้องการอะไรนี่เอาอีกแล้วนะจะให้ผมไปคุยกับผีอีกแล้วและผีตัวนั้นผมก็ไม่รู้จักแล้วผมจะไปคุยกับเธอได้ยังไงและแล้วบรรดาตัวประกอบก็มาพอดีทั้งพี่นัทพิมพ์เจ้าแอนน้องอายก็ตามมาและไอ้ที่ตามมาเนี่ยผมว่าไม่ได้ห่วงผมหรอกเหมือนกับว่าอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและที่สำคัญนะมาแย่งขนมจีนน้ำยาปลาช่อนของผมกับอาจารย์กินกันอีกและพอทุกคนได้ฟังเรื่องพี่นัทเขาก็บอกว่าเขาเคยมีเรื่องอย่างนี้เหมือนกันนะคือวันนั้นเขาไปทำงานที่ต่างจังหวัดกลับมาก็ดึกแล้วก็เลยแวะนั่งกินข้าวต้มกับเพื่อนที่ตลาดแล้วพี่นัทก็เห็นยายคนหนึ่งเดินข้ามถนนฝ่าความมืดออกมาด้วยท่าทางแบบเหนื่อยหอบแล้วก็เดินตรงมาที่โต๊ะของพี่นัทเลยแล้วก็พูดขึ้นว่าไอ้หนูยายถามหน่อยสิว่าไอ้ฝั่งคันโน้นมันอยู่ตรงไหนแล้วพี่นัทก็ลุกขึ้นพร้อมกับชี้ไปที่ฝั่งตรงข้ามพร้อมกับบอกยายว่าก็อยู่ฝั่งโน้นไงยายเดี๋ยวผมข้ามไปส่งไอ้โกหกก็กูถามคนฝั่งโน้นละว่าฝั่งโน้นมันอยู่ตรงไหนเขาก็ชี้มาฝั่งนี้คนสมัยเนี้ยมันแรงน้ำใจถามนิดถามหน่อยอะไรก็ไม่ได้คืออยู่ๆก็โดนยายด่าเฉยๆเลยแต่ยายก็ยังคงมานะข้ามกลับไปฝั่งโน้นอีกคืนเนี้ยข้ามกันทั้งคืนแน่ๆเลยพอฟังจบผมอยากจะยกตุ่มน้ำมนต์ทุ่มใส่พี่นัทจริงๆเลยแล้วคนที่ผมไม่คิดว่าจะมีเรื่องที่จะมาคุยกันเนี่ยก็พูดขึ้นมาน้องแอนก็บอกว่าเธอมีเพื่อนคนหนึ่งเชื่อเรื่องมูมากๆเลยซึ่งตอนนั้นเธอเจอมรสุมชีวิตอย่างหนักก็เลยไปหาหมอดูบอกเพื่อนเธอว่าเธอต้องเปลี่ยนชื่อแล้วชีวิตจะดีขึ้นหยุดพักจากเรื่องวุ่นวายเหมือนได้พักผ่อนตลอดเวลาคือปีนั้นเป็นปีชงของเพื่อนเธอตั้งชื่อยากต้องใช้พยัญชนะที่พิเศษเฉพาะเลยได้แก่คอควายจอจานงองูพอสำเภาถอถุงนอเนนทอสันฐานตอประตักรอรึทอธงและก็สอฤาษีก็เลยได้ชื่อนี้มาและน้องแอนก็สะกดให้ฟังทีละตัวคอควายรอรึจอจานพอสำเภาไม่เห็นอากาศคอควายทอสันฐานกลันส่วนนามสกุลคือคอควายสระอิสอฤาษีถอถุงสระอุงองูคอควายสระอิสอฤาษีสระแอข้อควายทอธงตอประตักกลัน
แอนเธอยังบอกอีกว่าหมอดูเก่งมากๆแต่ว่าอาจารย์งงครับแล้วก็ถามขึ้นว่ามันอ่านว่าอะไรฉันอ่านไม่ออกจริงๆทั้งชื่อทั้งนามสกุลเลยแล้วแอนก็นิ่งไป3 วิก่อนจะบอกอาจารย์ว่ามันอ่านว่าคิดจะพักคิดถึงคิดแคทอยากจะให้อาจารย์เสกหนังไดโนเสาร์เข้าท้องซะจริงๆเลยจะไร้สาระไปถึงไหนกันเนี่ยแล้วบทสรุปการแก้ไขมันอยู่ตรงไหนมันก็เลยมาสรุปที่ว่าคืนนี้ผมต้องไปที่4 แยกนั้นอีกครั้งเพื่อไปคุยกับเธอว่าเธอคือใครแล้วก็ต้องการให้ผมช่วยอะไรและทำไมต้องเป็นผมด้วยอันนี้ผมขอให้ผู้ฟังใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับเพราะว่ามันเป็นการที่ผมได้คุยกับวิญญาณเป็นครั้งที่2แล้วครั้งแรกนั่งคุยกับช้องนาง EP ที่53รอคอยและนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมได้คุยกับผีแบบว่า Exclusive ซึ่งเป็นครั้งที่หนักหน่วงไม่ต่างกันสักเท่าไหร่มันต่างกันแค่ว่าครั้งแรกผมคุยกันกลางทุ่งนาแต่ในครั้งเนี้ยผมคุยกันริมถนนใจกลางเมืองแค่นั้นเองแล้วความหลอนมันก็เริ่มต้นที่ว่าผมไปถึงจุดตรงนั้นมันน่าจะสัก4 ทุ่มกว่าๆแล้วล่ะแล้วผมก็เอารถไปจอดที่โรงพยาบาลฝั่งตรงข้ามกับตึกของลูกค้าที่ตึกมันปิดแล้วก็อย่างที่รู้บรรยากาศของโรงพยาบาลมันก็น่ากลัวอยู่แล้วและบรรยากาศที่อาคารจอดรถมันยิ่งน่ากลัวกว่าเพราะมันเงียบสนิทมันวังเวงมากๆคือมันมีแค่ไฟ2 ทางตามแนวที่เว้นระยะห่างกันพอสมควรแต่ผมว่าผมจอดรถตรงจุดที่มันมีแสงไฟสว่างแล้วนะเพราะชั้นที่ผมจอดรถมันก็ว่างหรือเรียกว่ามันไม่มีใครจอดเลยก็ว่าได้แต่ในจังหวะที่ผมออกมาจากรถแล้วกำลังปิดประตูผมก็รู้สึกมันมีความเย็นที่มันเย็นเฉียบวูบมาจากทางด้านหลังในเวทีนั้นผมหันกลับไปดูอย่างไวแล้วผมก็ได้เห็นหญิงชราคนหนึ่งใส่เสื้อแขนกระบอกนุ่งผ้าถุงสีเทาๆเป็นสีเดียวกับเสื้อเลยใบหน้าที่มีแต่ริ้วรอยความเหี่ยวย่นผมเผ้าสีขาวแล้วก็กระเซิงไปทั้งหัวแต่ที่ดวงตาเนี่ยครับดวงตามันแดงสดคือมันไม่มีตาดำเลยมันมีแต่สีแดงแบบว่าเป็นเลือดมันคลั่งในดวงตาแล้วก็จ้องมาที่ผมแบบว่าจะกินเลือดกินเนื้อกันเลยผมสะดุ้งสุดตัวทันทีที่ผมได้เห็นแล้วผมก็ผวาถอยหลังไปจนติดประตูรถตัวเองแค่วิเดียวเท่านั้นหญิงแก่คนนั้นก็มาปรากฏตัวแบบคือมันอยู่มาโผล่ตรงหน้าเลยแบบหมู่ชนหมู่กันเลยแล้วก็ตะคอกใส่ผมว่าเรื่องเนี้ยมึงอย่าเสือกผมรู้สึกในวินาทีนั้นเลยว่าเหรียญปู่ที่ห้อยคอผมนั้นมันร้อนวูบขึ้นมาแล้วร่างของหญิงแก่คนนั้นก็หายไปขอบอกเลยว่าผมใจสั่นอย่างบอกไม่ถูกอะดรีนาลีนมันวิ่งพุ่งพล่านไปทั่วทั้งร่างคิดขึ้นมาเลยว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้แต่แล้วมันก็มีอีกความคิดหนึ่งวิ่งเข้ามาในหัวผมเหมือนกันคือถ้าจะช่วยต้องไปให้สุดถ้าช่วยไม่สุดก็หยุดอยู่บ้านซะในตอนที่ผมเดินออกมาจากลานจอดมือผมยังสั่นอยู่เลยแล้วผมก็เดินออกมาผ่านหน้าโรงพยาบาลมุ่งหน้าจะออกไปที่4 แยกคือตอนที่เดินผ่านหน้าโรงพยาบาลผมเห็นผีคนที่ตายไปแล้วเดินไปเดินมากันหยุดเต็มเลยแต่ผีเหล่านั้นไม่ได้สนใจอะไรตัวผมเลยมันก็เลยทำให้ผมสงสัยว่าที่อาจารย์ทำพิธีให้ผมนั้นมันเป็นการปิดกั้นการมองเห็นหรือว่าทำให้ผมเห็นด้วยตาเปล่ากันแน่แล้วผมก็เดินมาที่หน้าโรงพยาบาลตรงริมถนนตรงทางข้ามจุดที่ผมเห็นเธอนั่นแหละมันเป็นจุดที่ผมเห็นในภาพคือที่หน้าโรงพยาบาลตรงนั้นโรงพยาบาลเขาทำด้านหน้าเป็นเหมือนกับว่าสวนหย่อมเล็กๆตัวที่เขาทำที่นั่งไว้รอบๆใต้ต้นปาล์มแล้วผมก็เหลือไปเห็นเธอคนนั้นนั่งอยู่คนเดียวคือเธอนั่งอยู่ในมุมมืดที่มันสลัวๆซึ่งผมแน่ใจเลยว่าต้องเป็นเธอแน่ๆแต่ว่าสภาพของเธอคนนั้นคนที่ผมเห็นคือสภาพมันเป็นคนมันเป็นผู้หญิงธรรมดาไม่มีสภาพของผีหรือว่าศพแม้แต่น้อยเลยอันเนี้ยค่อยคุยกันได้หน่อยผมก็เลยเดินเข้าไปหาเธอเดินไปแบบตรงๆกันเลยแล้วเธอก็หันมาเห็นผมคือผมยืนอยู่ตรงหน้าเธอแล้วก็ใกล้ๆกับเธอเลยก่อนที่เธอคนนั้นจะพูดขึ้นว่านานเลยนะกว่าจะมาได้เอ้านี่ผมผิดเหรอเนี่ยผมก็เลยยิงคำถามตรงๆกันเลยแบบว่าแล้วนี่มันยังไงคือผมไม่เกี่ยวอะไรแล้วผมจะช่วยอะไรได้เหรอเธอคนนั้นก็เลยบอกผมว่าหยุด
ถามก่อนฟังเธอก่อนแล้วเธอก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดแบบละเอียดถี่ยิบคือมันยาวมากๆสิ่งที่ผมสรุปไปก็คือว่าเธอคนนั้นชื่อมิลินโดนผู้ชายหลอกคือเมียเขามาฉีกหน้าในงานวันมั่นเลยทำให้เธออับอายและเสียใจมากจนเธอคิดสั้นกินยาตายแต่ว่ากินยาผิดเธอก็เลยไม่ตายแค่หลับไปเฉยๆแล้วมันก็มีสิ่งที่ผิดปกติเกิดขึ้นกับเธอคือตอนที่เธอหลับอยู่มันเหมือนกับว่าเธอฝันอยู่เธอฝันว่าเธอไปได้ทั่วทุกที่ที่เธออยากจะไปแต่แล้วปัญหามันก็เกิดขึ้นตรงที่ว่าเธอไม่ตื่นสักทีแล้วเธอก็มารู้ตัวตอนที่ว่ามิลินเธอกลับมาที่ร่างของเธอแล้วเธอก็เข้าร่างของเธอไม่ได้และมิลินก็ฟังที่คุณหมอคุยกับพ่อแม่เธอว่าเธอไม่ได้เป็นอะไรแล้วเธอแค่ตกอยู่ในสภาวะหลับเฉยๆไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงและทุกอย่างจะดีขึ้นแค่รอเธอตื่นเท่านั้นเองแล้วมิลินก็หันกลับไปมองที่ร่างของตัวเองซึ่งในตอนนั้นเธอตกใจมากเพราะว่าร่างเธอมันกลายเป็นร่างของหญิงแก่คนหนึ่งที่นอนอยู่แทนที่เธอซึ่งเธอก็เลยคิดว่าร่างของเธอโดนยึดไปซะแล้ววันนั้นวันที่เจอผมมิลินเธอเดินแบบนั้นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเพราะว่าเธอทำงานอยู่ที่ตึกแบบถัดจากตึกลูกค้าผมไปแค่ตึกเดียวแล้วอยู่ๆตอนที่เดินข้ามแบบไปซื้อกาแฟในโรงพยาบาลเธอเดินเข้ามาชนผมแค่รู้สึกว่าเหมือนมันเฉียวสะกิดกันเล็กน้อยแต่เธอบอกว่าเธอเดินชนไหล่กับผมแบบว่ากระแทกกันเลยซึ่งเธอบอกว่าไม่เคยมีใครโดนตัวของเธอได้มีแต่ทะลุผ่านไปเลยแล้วเธอก็เลยลองอีกครั้งแต่ในครั้งที่2มิลินเธอบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีกำลังอะไรสักอย่างหนึ่งที่เธอรู้สึกเลยว่าผมจะช่วยเธอได้ซึ่งผมสรุปด้วยความตกใจที่ว่ามิลินเธอยังไม่ตายแค่เธอเป็นวิญญาณเล่ร่อนที่วิญญาณมันเข้าร่างไม่ได้ซึ่งในเรื่องนี้ในฐานะที่ผมติดตามอาจารย์มาก็หลายปีผ่านเรื่องอย่างนี้มาก็มากผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะช่วยเธอได้ผมก็เลยแนะนำเธอไปว่าลองเอาพระมาห้อยที่ร่างเธอสิผมคิดว่ามันน่าจะได้ผลนะแต่โดนเธอสวนกลับมาแบบในวิธีนั้นเลยเธอตอบกลับผมกลับมาว่าพ่อของเธอสะสมพระเครื่องทั้งสายสิญจน์ของขลังตอนเนี้ยเต็มคอเต็มข้อมือเต็มข้อเท้ามันเลยทำให้ผมคิดได้ว่าถ้าสิ่งเหล่านี้ผีที่อยู่ในร่างเธอมันไม่ออกไปมันน่าจะออกไปไม่ได้นะเพราะโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นล็อกเอาไว้ไม่ให้ออกแต่เมื่อกี้ตอนที่ผมมาหญิงแก่คนนั้นยังออกมาได้เลยอันนี้ผมไม่เข้าใจแล้วมันก็แวบความคิดขึ้นมาในหัวผมถ้าปีศาจหญิงแก่มันออกมาได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ติดอยู่กับตัวมิลินคงไม่ให้เธอเข้าไปแน่ๆถ้าอย่างนั้นก็ต้องนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายออกจากตัวเธอก่อนปัญหาคือเธอจะให้ผมไปบอกแม่เธอที่กำลังนอนเฝ้าเธออยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ข้างบนนั่นแหละคือจะบ้าเหรออยู่ผู้ชายใครก็ไม่รู้เดินไปบอกกับแม่ของเธอว่ารบกวนช่วยเอาพระที่ห้อยคอกับตัดสายสิญจน์ที่ข้อมือแล้วก็ข้อเท้าออกก่อนนะครับคือผมจะให้วิญญาณของลูกสาวแม่เข้าไปแต่ก่อนอื่นผมขอไล่ตัวที่มายึดร่างของน้องเขาก่อนนะครับมีหวังเรื่องไปจบที่โรงพักหรือไม่ก็โรงพยาบาลบ้าแน่ๆและผมก็บอกเธอว่าเธอจะทำให้มันยากทำไมไม่ไปเข้าฝันแม่เธอล่ะแล้วก็บอกให้แม่เป็นคนจัดการทำให้มันไม่ง่ายกว่าเหรอพอผมพูดจบปุ๊บร่างเธอก็หายวับไปเลยแต่แค่3 วิเท่านั้นนะครับที่มิลินหายไปเธอกลับมาที่เดิมแล้วก็ถามผมว่าเขาเข้าฝันกันยังไงโอ้ยตายแล้วเป็นวิญญาณเข้าฝันไม่เป็นผมก็ไม่เคยเข้าฝันซะด้วยนะครับจะบ้าเหรอผมยังไม่เคยตายนี่ก็เป็นผีครั้งแรกเหมือนกันใครจะไปทำเป็นผมก็เลยนั่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่ผมจะแนะนำเธอว่าลองเข้าไปใกล้ๆแม่สิและก็ลองเรียกแม่ดูถ้าแม่ขารับเมื่อไหร่ก็บอกแม่ไปเลยว่าคุณต้องการให้แม่ช่วยยังไงบ้างในการที่คุณจะได้กลับร่างแล้วมิลินก็หายวับไปอีกผมก็คงคิดว่าได้ผลนะเพราะครั้งเนี้ยเธอหายไปนานแบบว่าหายไปเลยขนาดผมเดินไปซื้อน้ำที่ตู้หยอดเหรียญกลับมาแล้วเธอก็ยังไม่มาแต่ว่าคนที่กลับมามันกลายเป็นยายแก่คนนั้นคือเธอมาในสภาพที่โหดกว่าเดิมคราวนี้ยายแก่คนนั้นมาในสภาพที่ว่าเป็นศพที่เพิ่งจะเน่าสภาพคือขึ้นอืดแล้วและก็มีแผลที่เน่าตามตัวและยังมีแผลผุพองตามตัวที่มันแตกออกมาเป็นน้ำเลือดน้ำหนองเล็บที่ปลายนิ้วทั้ง10มันกลายเป็นกรงเล็บสีดำสนิทผมเห็นแล้วถึงกับช็อกไป3 วิพอได้สติผมก็เลยกล่าวว่าจะวิ่งไปตั้งหลักที่บ้านอาจารย์ดีกว่าแต่ว่ามันจะไกลไปมั้งแล้วหญิงแก่คนนั้นก็ชี้หน้าผม
พร้อมกับเดินเข้ามาหาผมอย่างไวเลยพร้อมกับด่าผมว่ากูบอกมาให้มึงเสือกใช่ไหมผมตกใจได้สติก็เลยรีบถอดเหรียญปู่ที่คล้องคออยู่ใส่ในขวดน้ำแล้วก็ไล่พระเวทกำกับแล้วก็สาดหญิงแก่คนนั้นไปแบบว่าโดนแบบเต็มเลยคือเต็มหน้ามันฉ่ำเลยแต่ว่าน้ำมนต์กลับไม่ได้ผลมันทำอะไรหญิงแก่คนนั้นไม่ได้นี่มันไม่ใช่น้ำมนต์ธรรมดานะมันคือน้ำแร่ลงอาคมจากน้ำที่มาจากเทือกเขาแอลเลยนะก็ตู้ขายมันมีแต่น้ำแร่ขายอย่างเดียวแล้วผมจะทำยังไงล่ะทีนี้และพอผมเห็นว่าน้ำมนต์ทำอะไรไม่ได้ผมก็เลยเอาเหรียญปู่ออกมาจากขวดแล้วก็ไล่พระเวทอัญเชิญเทพในจังหวะนั้นปีศาจหญิงแก่คนนั้นก็พุ่งเข้ามาหาผมอย่างไวเมื่อรู้ว่าน้ำมนต์ผมมันไม่ได้ผลคือในวิธีนั้นผมยังไล่พระเวทไม่ทันจบเลยปีศาจหญิงแก่ก็เข้ามาคือไปถึงตัวผมไม่ละผมก็เลยเอาเหรียญปู่กดไปที่หน้าผากของปีศาจหญิงแก่ตัวนั้นถึงแม้ว่าเหรียญปู่จะร้อนเพียงใดผมก็ไม่ปล่อยนิ้วโป้งที่กดอยู่ออกเพราะปีศาจหญิงแก่มันโดนเหรียญปู่กดลงไปมันร้องแบบว่าจะขาดใจตายซะให้ได้เลยถึงกับเข่าสุดกันเลยซึ่งผมบอกตามตรงเลยว่าผมก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อจะยืนกดปีศาจอยู่อย่างนั้นจนเช้าหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วผู้โชคดีประจำสัปดาห์คนที่หนึ่งก็วิ่งเข้ามาเขาก็คือรปภล่างเบิกที่วิ่งเข้ามาหาผมแล้วก็ผลักผมออกจากนั้นก็พูดว่ามึงทำร้ายคนแก่ที่ไม่มีทางสู้เหรอมึงอย่าหนีนะคือผมไม่หนีอยู่แล้วแต่ภาพที่ผมเห็นอยู่ตรงนั้นมันคือรปภของโรงพยาบาลที่ล่างบึกที่กำลังประคองปีศาจหญิงแก่นั้นไว้ในอ้อมแขนประหนึ่งว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ของตัวเองดูแลดั่งญาติมิตรทุกชีวิตสำคัญแต่พอเขาได้กลิ่นเนื้อเน่าเขาก็เลยก้มลงมามองยายคนที่เขาประคองดุจญาติมิตรอยู่ทีนี้แหละกรี๊ดแตกเลยค่ะรีบทิ้งปีศาจหญิงแก่ตัวนั้นให้มันล่วงลงไปกับพื้นเสียงดังพลากเลยแล้วก็วิ่งโกยแนบเข้าไปในโรงพยาบาลเลยส่วนผมค่อยๆถอยหลังไปดูท่าทีปีศาจตัวนั้นไปแล้วผู้โชคดีประจำสัปดาห์รายที่2กับรายที่3ก็เข้ามาคือมาพร้อมๆกันเลยคือถึงแม้ว่ามันจะตี 1กว่าแล้วแต่น้ำใจของคนไทยไม่เคยจำกัดเรื่องเวลามีมาเสมอคือผมได้ยินเสียงรถจอดพร้อมๆกัน2คันแล้วก็ได้ยินเสียงคนเปิดประตูลงมาจากรถจากนั้นผมก็ได้ยินเต็ม2รูหูเลยว่าเชียร์แล้วก็ตามมาด้วยเสียงปิดประตูรถแล้วก็ขับออกไปอย่างไวเลยผมมาเห็นตอนที่รถมันวิ่งผ่านผมไปแล้วว่ามันเป็นแท็กซี่ทั้ง2คันเลยและทีนี้ล่ะผมอยู่คนเดียวแล้วจะอยู่ทำไมล่ะครับไปก่อนไม่รอแล้วนะผมใส่ตีนหมาวิ่งโกยแนบอย่างเดียวผมจำได้เลยว่าผมวิ่งหนีแบบอย่างไม่คิดชีวิตกันเลยแต่แล้วอยู่ๆผมก็เป็นตะคริวขึ้นมาคือมันขาตายล้มกิ้งลงไปเลยแล้วปีศาจหญิงแก่คนนั้นมันก็ค่อยๆโผล่ออกมาจากในเงามืดอย่างใจเย็นแต่สำหรับผมกลับรู้สึกว่ามีคลื่นความอบอุ่นและเมตตามาจากทางด้านหลังแล้วผมก็เห็นอาจารย์คือมาได้ไงเนี่ยแต่ว่าอาจารย์ไม่ได้สนใจผมนะที่มันกำลังกองอยู่กับพื้นกระตรงเข้าไปแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรแล้วใช้นิ้วชี้กดลงไปที่หน้าผากของปีศาจหญิงแก่ตนนั้นตรงแผลเดิมที่ผมเอาเหรียญปู่กดลงไปคราวนี้มันถึงกับร้องไม่ออกได้แต่อ้าปากค้างแล้วก็สุดตัวลงไปคุกเข่ากันเลยขยับขยื่นตัวเองไม่ได้แล้วมันก็เหมือนกับว่าผมได้ยินเสียงอาจารย์พูดกับปีศาจหญิงแก่ตนนั้นแบบแว่วๆมาว่าไปสู่ภพภูมิของเจ้าเถอะและร่างของปีศาจหญิงแก่ตัวนั้นก็ค่อยๆสลายกลายเป็นสะเก็ดไฟเล็กๆที่ปลิวไปตามแรงลมและก็หายวับไปซึ่งอาจารย์ก็หายไปด้วยเหมือนกันและผมก็ได้ยินเสียงแต่บีบเหมือนบีบเรียกผมแต่เสียงมันคุ้นๆหูดังขึ้นมาพอผมหันไปดูพี่นัทพี่เขารถตู้มันรับผมได้ยังไงเนี่ย August Story ซีซั่น2 EP ที่99คลื่นแทรกตอนที่นั่งรถกลับไปผมถามพี่นัทว่ามาได้ไงเนี่ยพี่เขาบอกผมว่าเขามาตั้งนานแล้วอาจารย์ให้เขามาเป็นเพื่อนผมแต่พี่เขากลัวผีก็เลยไม่กล้าออกมาใจคนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาเอารถที่ผมจอดทิ้งไว้ให้ตอนขากลับมันนั้นผ่านร้านราดหน้าหมูหมักร้านดังผมก็เลยแวะซื้อไปให้อาจารย์หน่อยจุดเด่นของร้านนี้คือเส้นก๋วยเตี๋ยว
ที่มันผัดกับซีอิ๊วอ่ะมันหอมกลิ่นคั่วกระทะอย่างแรงที่สุดแต่จุดเด่นอีกอย่างนึงก็คือว่าน้ำราดหน้าที่ปรุงจากน้ำซุปกระดูกหมูที่เคี่ยวข้ามวันข้ามคืนกันเลยหมูหมักที่ไม่ใช่มีดีแค่เหนียวนุ่มรสชาติกลมกล่อมแต่มันชิ้นใหญ่มากๆใหญ่ขนาด3 นิ้วมือของผมเลยนะผักคะน้าที่คัดแต่เฉพาะยอดอ่อนๆมันกรอบแล้วก็สดคิดว่าอาจารย์ต้องชอบแน่ๆคือผมกลับไปถึงบ้านอาจารย์มันก็เกือบจะเช้าแล้วล่ะเห็นอาจารย์นั่งอยู่คงต้องนั่งรอผมกลับมาแน่เลยแล้วอาจารย์ก็สรุปในเรื่องนี้ว่าการที่ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรมากวนใจคือไม่มีสมาธินะคือเป็นการประสานจิตของผมกับจิตของวิญญาณที่ยังไม่ถึงเวลาตายก็อาจเป็นได้และเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของกรรมที่เราได้ทำไว้ในชาติภพที่แล้วซึ่งเราไม่สามารถจะรับรู้ได้เลยว่าเราทำอะไรไว้บ้างเราได้แต่รับรู้เพียงแค่ว่าต้องประคับประคองจิตใจให้มีสติไม่ให้มันหลงทางไปทำชั่วและก็ยอมรับในการชดใช้กรรมในวันนี้มันคือการไม่สร้างกรรมใหม่ชดใช้กรรมเก่าก็เท่านั้นแหละแล้วนี่อาจารย์นั่งรอผมใช่ไหมเนี่ยอาจารย์ตอบอย่างไวเลยว่าเปล่าฉันนั่งดู NCSI จบปีล่าสุดแล้วนะกำลังจะไปนอนอย่าลืมเหรียญปู่ด้วยล่ะอยู่บนโต๊ะเอาไปด้วยนะแล้วมาอยู่นี่ได้ยังไงคือผมทำมันตกตอนที่ยามผลักผมแล้วอาจารย์ไปช่วยผมใช่ไหมอาจารย์ก็พูดว่าเอาราดหน้าใส่จานมากินกันดีกว่าออคัสสตอรี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ